ขยุ่มตีนหมาคืออะไรต้นขยุ่มตีนหมามีชื่อสามัญว่า Morning Glory Tiger Food Morning Glory ต้นขยุ่มตีนหมามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Ipomea pestigridis L จัดอยู่ในวงผักบุ้งหรือ Convolvulacin ต้นขยุ่มตีนหมามีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่าเถาสายทองลอยผักบุ้งทะเลพาวละมูลูพาวละบูลูเป็นต้นต้นขยุ่มตีนหมาจัดเป็นพันไม้เถาล้มลุกมีอายุเพียง1ปีไม่มีมือเกาะลำต้นมีลักษณะเล็กเรียวมักเลื้อยไปตามพื้นดินหรือเลื้อยพาดพันซึ่งจะมีความยาวได้ประมาณ 0.5 ถึง 3 เมตรลำต้นปกคลุมไปด้วยขนแข็งสีขาวขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดเป็นพันไม้ที่พบขึ้นอยู่ตามบริเวณที่รกร้างว่างเปล่าทั่วไปในนาข้าวและตามดินทรายใกล้ทะเลพบได้ตั้งแต่ระดับน้ำทะเลจนถึงระดับสูงกว่าน้ำทะเล 1,000 เมตรและขยุ่มตีนหมายังเป็นพืชที่พบกระจายอยู่เกือบทั่วโลกเช่นจีนกัมพูชาอินโดนีเซียแคชเมียร์มาเลเซียพม่าเนปาลปากีสถานนิวกินีฟิลิปปินส์ศรีลังกาเวียดนามแอฟริกาออสเตรเลียและในหมู่เกาะแปซิฟิกใบต้นขยุ่มตีนหมาใบเป็นใบเดียวเรียงตัวแบบสลับแผ่นใบกว้างเป็นรูปไข่ส่วนขอบใบเป็นแฉกหรือเป็นจักเว้าลึกประมาณ 7-9 แฉกซึ่งมักจะเป็นจักลึกไปถึงโคนใบหรือขอบใบเว้าลึกแยกเป็น3ภูส่วนแต่ละภูจะเว้าลึกแยกเป็นส่วนอีก 2-3 ภูคล้ายเป็นใบประกอบที่มีใบย่อยประมาณ 7-9 ใบปลายใบแต่ละแฉกแหลมใบมีขนาดกว้างประมาณ 4-6 เซนติเมตรและยาวประมาณ 5-7 เซนติเมตรผิวใบมีขนนุ่มปกคลุมอยู่ทั้ง2ด้านก้านใบมีลักษณะเล็กและเรียวยาวประมาณ 1.5-10 เซนติเมตรดอกต้นขยุ่มตีนหมาออกดอกเป็นช่อตามซอกใบช่อดอกมีประมาณ 2-3 ดอกหรือเป็นดอกเดี่ยวเกิดที่ซอกใบก้านดอกหรือก้านช่อยาวประมาณ 5-12 เซนติเมตรมีขนขึ้นปกคลุมช่อดอกมีใบประดับลักษณะเป็นรูปหอกแกมขอบขนานปลายแหลมยาวประมาณ 1.5-3 เซนติเมตรส่วนกลีบเลี้ยงติดกันมี5กลีบยาวประมาณ 8-12 เซนติเมตรและมีขนยาวสีขาวปลายกลีบแหลมส่วนกลีบดอกจะเป็นสีขาวมี5กลีบเชื่อมติดกันเป็นรูปปากแตรหรือติดกันเป็นรูประฆังความยาวกลีบดอกประมาณ 4-6 เซนติเมตรผิวกลีบเรียบปลายกลีบเว้าอยากเข้าเล็กน้อยเมื่อดอกบานจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 4-5 เซนติเมตรส่วนเกสรเพศผู้และเพศเมียนั้นจะมีลักษณะเรียบเกลี้ยงไม่มีขนปกคลุมโดยเกสรเพศผู้จะมี5อันติดอยู่บนหลอดกลีบดอกส่วนเกสรเพศเมียมี1อันรังไข่เป็นแบบซูฟิเรียโอวารีลักษณะเป็นรูปไข่ขนต้นขยุ่มตีนหมาผลมีลักษณะเป็นรูปไข่แบบแคปซูลยาวประมาณ 8-9 มิลลิเมตรผิวผลเกลี้ยงถ้าผลแห้งจะเป็นสีน้ำตาลส่วนเมล็ดมีความยาวประมาณ 4 มิลลิเมตรและมีขนสีเทาขึ้นกระจายอยู่ประโยชน์และสรรพคุณของต้นขยุ่มตีนหมา 1. รากต้นขยุ่มตีนหมาใช้เป็นยาบำรุงโรคไอเป็นเลือด 2. เมล็ดต้นขยุ่มตีนหมาใช้เป็นยารักษาโรคท้องมาร 3. ทั้งต้นนำมาตำให้ละเอียดผสมกับเนยใช้ปิดหัวฝีไม่ให้แพร่กระจาย 4. ทั้งต้นใช้ทำยาระงับพิษสุนัขบ้าขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เม็ดไทยหากข้อมูลหรือการพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย